สวัสดีครับผมตุลานะฮะวันนี้มารีวิวตะเกียงนะฮะส่งมาจากร้าน PPP Shop นะครับนำเข้าโดยไทย Power Light เช่นเคยนะครับเป็นของ Phoenix นะครับรุ่น CL 30R ให้พลังสูงสุดถึง650ลูเมนนะครับครอบคลุมพื้นที่เส้นผ่าศูนย์กลางถึง35เมตรนะครับในระยะ35เมตรด้วยกันนั่นคือสเปคบอกไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า CL 30R ตัวนี้นะครับสเปคคร่าวๆนะครับเราบอกไปแล้วก่อนครับว่าใช้แบตเตอรี่18650 3ก้อนนะครับ1ก้อน2ก้อน3ก้อนเลือกใช้ได้นะครับตั้งแต่1ก้อนเป็นต้นไปนะครับทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้เป็นพิเศษนะครับตัวมันเองสามารถเป็น power bank ได้นะครับแล้วก็รับการชาร์จจาก USB กันน้ำระดับ IPX7 นะครับมีระบบป้องกันไฟฟ้าย้อนกลับกระแสไฟฟ้าย้อนกลับนะครับการกระแทกได้ในระดับ1เมตรมาดูในกล่องว่ามีอะไรกันบ้างนะครับวารันตีการ์ดคู่มือนะครับโอริงแล้วก็สายชาร์จทั้งเข้าและออกนะครับสามารถใช้ได้ทั้งคู่แต่ต้องเลือกเป็นอันนี้เป็นไมโคร USB นะครับมาดูเจ้า CL 30R กันนะครับรูปร่างหน้าตานะครับปุ่มกดสีสดใสชัดเจนนะครับวัสดุคุณภาพถือว่าเยี่ยมเลยนะครับช่องต่อไตรพอดนะครับเป็นโลหะอันนี้ใช้แน่นอนครับรับรองได้นะฮะเราไปเที่ยวไหนเราเอาขาตั้งกล้องไปเพื่อถ่ายรูปเราตกกลางคืนปุ๊บเราก็เอาขาตั้งกล้องนั้นมาใช้ตั้งตัวนี้ให้สูงขึ้นนะครับเพื่อจะได้แสงที่ครอบคลุมมากขึ้นนั่นเองนะครับช่องต่อ USB นะครับทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกมียางกันฝุ่นกันน้ำให้โอเคนะครับตัวแขวนตัวหิ้วนะครับเป็นเหล็กนะครับอันนี้เป็นอลูมิเนียมด้านฝานะครับสำหรับระบายความร้อนให้เจ้าตัว CL 30R ด้วยนะครับนี่ไว้สำหรับเดินทางได้นะครับถ้าเกิดจะเก็บไว้ในระยะนานๆมันจะได้ไม่เปลืองไปนะครับเพราะว่าตัวมันเองมันจะมีการกินกระแสเล็กๆเหมือนกันเวลาไม่ได้ใช้นะครับแบตเตอรี่ที่ให้มาดูช่องเลยครับแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับเป็นของ Phoenix เองความจุอยู่ที่ 2,600 มิลลิแอมป์นะครับให้มาที่3ก้อนนะครับอย่างที่บอกไปแล้วครับสามารถเลือกใช้ได้ตั้งแต่1ก้อนหรือ2ก้อนหรือ3ก้อนนั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องรันไทม์ก็จะแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่ากำลังมันก็น้อยลงไปนั่นเองนะครับที่ใส่ก็เอาตัวมาร์กนี้ให้ตรงกับช่องใดช่องหนึ่งนะครับได้ทั้ง3ช่องหมุนได้ทั้งกดทั้งหมดครับการออกแบบนะครับเท่าที่เห็นเลยนี่คือออกเป็นทรงข้างบนใหญ่ๆฝาข้างล่างนะครับฐานจะเล็กกว่าผมทดสอบแล้วเวลาแขวนออกไปแล้วเนี่ยแสงเนี่ยนะฮะกลบด้านล่างหมดเลยนะครับไม่เป็นจุดบอดเหมือนกับตะเกียงน้ำมันที่ผมใช้อยู่นะครับด้านล่างจะเป็นจุดบอดจุดเงาเพราะงั้นแล้วผมจะเวลาจะแขวนจะใช้งานทีผมต้องเลื่อนแขวนให้อยู่ในระดับข้างๆแทนนะครับนั่นคือตะเกียงทั่วไปแต่ตัวนี้นี่ออกแบบมานี่โอเคเลยนะครับมีไฟบอกสถานะนะครับของแบตเตอรี่นะครับว่ามีปริมาณอยู่เท่าไหร่นะครับรวมถึงบอกการจ่ายการชาร์จหรือการชาร์จเข้าหรือการชาร์จออกก็จะบอกทั้งคู่นะครับเรามาดูกันว่ามันบอกอย่างไรบ้างนะครับมันบอกปริมาณของแบตเตอรี่โดยการเรากดคลิก1ครั้งนะครับจะโชว์พลังงานนะครับว่าอยู่ในระดับใดนะครับ1 2 3 4นะครับซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ในรายละเอียดพวกตัวเลขต่างๆหรือกราฟในการทดสอบต่างๆเนี่ยผมจะส่งลิงก์ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้ YouTube นะครับไงลองคลิกเข้าไปอ่านกันดูก็ได้นะครับ
มาดูในเรื่องของการชาร์จเราให้ตัวนี้เป็น CL 30R อย่างที่บอกไปนะครับมันเป็น power bank ได้ในตัวนะครับลองใช้เลยเมื่อเสียบไปแล้วยังใช้ไม่ได้นะครับเราต้องกด1ครั้งก่อนกด1ทีนะครับเพื่อให้ตัวมันเองเนี่ยเป็น power bank นะครับตอนนี้ก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับตัว device ผมมันบอกเตือนแล้วว่ามีกระแสไฟฟ้าเข้าไปสำหรับเจ้า CL 30R เองก็จะบอกสถานะการชาร์จออกเช่นเดียวกันก็คือจะบอกเป็นไฟย้อนกลับนะครับไล่ย้อนกลับไปนะครับคือบอกว่าตอนนี้เรามีการจ่ายพลังงานออกไปนั่นเองสำหรับการนำพลังงานเข้านะครับก็บอกเช่นเดียวกันนะครับแต่จะบอกในอีกสเต็ปหนึ่งอันนี้ถือว่าเต็มแล้วนะครับติด4 ดวงจะบอกในอีกสถานะนั่นก็คือจะสถานะเข้ามาก็คือจะไล่ตั้งแต่1 2 3 4นะครับ1 2 3 4ย้อนกลับเมื่อสักครู่นี้ก็คือ4 3 2 1นะครับครับเรามาดูในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าปุ่มเดียวตัวนี้นะครับว่าทำงานอย่างไรบ้างนะครับวิธีการเปิดปิดการกดแช่นะครับกดแช่ไว้นะครับประมาณ1 วิกว่าก็จะขึ้นอันนี้ก็คือการเปิดนะครับจะจำเมมโมรีจะจำโหมดสุดท้ายที่เราปิดไปนะครับเสมอไม่ว่าจะถอดแบตไปก็แล้วแต่ก็จะจำว่าเปิดปิดไว้ในโหมดใดก็เปิดมาอีกทีก็จะเป็นโหมดนั้นนะครับปิดก็คือกดค้างนี่คือการปิดนะครับเปิดกดค้างเปิดนะครับนี้เรามาดูการเปลี่ยนสเต็ปการเปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนความสว่างนะครับตัวนี้มีทั้งหมดอยู่5 ระดับด้วยกันนะครับอย่างตอนนี้น่าจะเป็นตัวอัลตร้าโลนะครับถัดไปอีกอันนึงก็จะเป็นโลนะครับแล้วก็มีเดียมนะครับแล้วก็ไฮส่วนอีกอันจะเป็นเทอร์โบนั่นคือตัวแสงสูงสุดนะครับต้องขอโทษทีที่วิดีโอมันไม่สามารถที่จะทำให้เราเห็นได้ว่ามันสว่างได้ขนาดไหนเพราะว่าปรับไว้เป็นออโต้อยู่นะครับผมอย่างที่บอกครับไปดูในรีวิวด้านล่างที่ผมเขียนลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับลองเข้าไปดูอันนั้นก็จะชัดเจนมากกว่านะครับถัดมาก็คือสโตรบนะครับจะมีแถมให้อีกโหมดหนึ่งสุดท้ายก็คือสโตรบโดยการกด2 ทีนะครับก็จะกระพริบนะครับกด1 ทีก็คือกลับมาในสภาพแสงเหมือนเดิมนะครับไล่โหมดได้นะครับกดค้างก็คือปิดนะครับกดเปิดไม่ทีจะเป็นโหมดเมื่อสักครู่นี้อันนี้น่าจะเป็นโลนะครับโอเคนะครับนี่คือฟังก์ชันการใช้งานนะครับแสงที่ออกมานะครับบอกได้เลยว่าสวยงามนะครับสบายตากลืนกับธรรมชาตินะครับมันเหมือนตะเกียงที่เป็นตะเกียงไส้หรือตะเกียงแก๊สหรือตะเกียงน้ำมันนะครับแสงอาจจะวอร์มไว้เหมือนกันแต่วอร์มไว้ออกจากความเข้มน้อยกว่านิดนึงนะครับผมว่ากลับเป็นผลดีที่ซ้ำไปทำให้สว่างดูสว่างมากขึ้นแล้วก็โหมดตัวเทอร์โบหรือตัวไฮเนี่ยผมบอกตรงๆว่าน่าจะสว่างกว่าเจ้าพายุที่ผมใช้อยู่ประจำที่ซ้ำไปนะครับซึ่งนั้นผมถือว่าตัวเดียวนี้ก็คุ้มในทั้งสนามแล้วเจ้านี้นี่ผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้กันแน่นอนนะครับผมถึงเรียกมันว่าเป็นเจ้าพายุอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า CL 30R ตัวนี้นะสำหรับพลังงานไม่ต้องห่วงครับสว่างแน่นอนใช้งานได้ดีแสงสวยนะครับแสงสีดีนะครับอีกข้อหนึ่งคือรันไทม์นะครับเมื่อใส่3 ก้อนที่ให้มาสำหรับเจ้าฟิลิกเองแล้วเนี่ยผมลองเทสเปิดไปอยู่ที่ประมาณ6 ชั่วโมงนะครับ6 ชั่วโมงเนี่ยเจ้า CL 30R เนี่ยลงมาอยู่ในระดับ350 ลูเมนตั้งแต่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับหลังจากนั้นมาก็จะอยู่ในระดับโหมดไฮอยู่ที่350 ลูเมนเนี่ยไปอีกเป็นถึงระดับ6 ชั่วโมงนะครับเกือบ6 ชั่วโมงเกือบ6 ชั่วโมงแล้วก็จะดรอปลงมาอยู่ในระดับโหมดที่มีเดียมนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับจาก6 ชั่วโมงแล้วผมก็เทสต่อไปอีกประมาณ8 ชั่วโมงด้วยกันนะครับเจ้า CL 30R เนี่ยยังติดอยู่เลยนะครับตอนนั้นจาก8 ชั่วโมงบวกกับ6จะเป็น14 ชั่วโมงแล้วเนี่ยแสงตอนนั้นน่าจะอยู่ในระดับ
ประมาณโลนะครับในรายละเอียดอย่างที่บอกไปนะครับว่าโวลเตจจะตกขนาดไหนลงไปขนาดไหนดรอปไปยังไงนะอยู่ในข้อความที่ผมเขียนไว้อยู่ในลิงก์ด้านล่างยังไงลองเข้าไปดูกันแล้วกันในรายละเอียดตรงนั้นนะครับตอนนี้ผมไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวกินเวลานะครับเรื่องของรันไทม์แล้วเรื่องของแสงที่ได้ออกมาแล้วนะครับอุณหภูมิแสงอย่างที่บอกไปออกวอร์มไว้นะครับแล้วก็ปริมาณการกินพลังงานนี่ผมถือว่าบริหารจัดการได้ดีเลยนะครับเรื่องความร้อนไม่ต้องพูดถึงครับเปิดโหมดไฮไว้เนี่ยร้อนแค่ตรงนี้เนี่ยนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับอย่างอื่นก็ยังโอเคอยู่ยิ่งถ้าเกิดได้เจอโอกาสเย็นเนี่ยผมว่าเจ้า CL30R เนี้ยน่าจะรีดพลังงานได้ดีกว่าในห้องทดสอบผมซะด้วยซ้ำไปนะครับผมถือว่าเยี่ยมเลยผมยังอยากได้เลยครับบอกตรงสำหรับเจ้า CL30R ตัวนี้นะครับอยากได้เพราะว่าผมก็เป็นคนชอบเที่ยวคนหนึ่งเหมือนกันนะครับรับรองได้ว่าผมใช้บ่อยแน่นอนแล้วมันแสงนี่ควบคุมแน่นอนควบคุมได้เยอะมากนะครับบอกได้เลยครับว่าเยี่ยมนะครับสำหรับเจ้า Philips CL30R ตัวนี้นะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณร้าน PPP Shop นะครับกับไทย Powerlight นะครับที่ได้ส่งเจ้า CL30R ตัวนี้มาให้ผมทดสอบนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ